สัญญาณเตือนว่าผู้หญิงอาจหลอกเงิน 1. รีบเล่าเรื่องเดือดร้อนเงิน เพิ่งคุยไม่นานแต่บอกว่ามีปัญหาการเงิน ต้องใช้เงินด่วน หนี้สิน ครอบครัวลำบาก เป็นต้น 2. ชอบอวดอยากได้ของแพง ชวนไปกินร้านหรูช็อปแบรนด์เนม หรือบอกใบ้ว่าอยากได้ของมีค่า แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องการช่วยกันสร้างอนาคต 3. ถามเรื่องรายได้ ทรัพย์สินบ่อย เช่น คุณทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่ คุณมีบ้าน รถไหม คุณเก็บเงินไว้เยอะหรือเปล่า 4. คุยไม่นานก็ขอของขวัญหรือเงิน เช่น บอกว่ามือถือพัง ถ้าเช่าบ้านขาด อยากได้กระเป๋า เพื่อดูว่าคุณยอมให้หรือไม่ 5. อารมณ์เปลี่ยนไปตามสิ่งที่ได้ เวลาคุณให้ เธอดูดีใจมาก แต่ถ้าไม่ให้ เงียบหาย ไม่สนใจ หรือทำท่าหงุดหงิด 6. ไม่สนใจเรื่องตัวตนของคุณ เธอไม่ถามเรื่องชีวิต ความคิด ครอบครัว หรือความรู้สึกของคุณเลย แต่สนใจแค่คุณให้ได้แค่ไหน 7. พูดถึงการแต่งงานเร็วผิดปกติ แต่พอถามถึงรายละเอียดชีวิตคู่ กลับเลี่ยงตอบ เพราะจริงๆ เล็งแค่ผลประโยชน์